ดินปลูกแคคตัสควรเป็นแบบไหนเราสามารถใช้วัสดุทดแทนอะไรได้บ้างนะคะวันนี้นกก็จะมาขอแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะเพื่อเป็นแนวทางในการทำดินปลูกแคคตัสด้วยตัวเองที่บ้านนะคะแคคตัสโดยธรรมชาติเขาเป็นพืชที่กักเก็บน้ำไว้ในลำต้นนะคะก็จะมีความอวบอ้วนแบบนี้ละค่ะเพื่อเป็นการปรับตัวให้อยู่ในพื้นที่แห้งแล้งแล้วก็น้ำน้อยได้นั่นเองนะคะดังนั้นแคคตัสที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะมีไลฟ์สไตล์เหมือนกับถิ่นเก่าๆที่เขาเคยอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราปรุงดินปลูกเนี่ยก็ต้องจำลองให้คล้ายกับดินที่เขาเคยอยู่นะคะดินที่ดีก็ไม่ควรที่จะอุ้มน้ำไว้นานเกินไปควรจะเป็นดินที่โปร่งให้เหมือนกับดินในธรรมชาติที่เขาเคยเกิดมานะคะเราก็จะใช้คอนเซปต์นี้แหละค่ะมาทำดินปลูกแคคตัสเองค่ะดินนะคะจะเป็นดินใบก้ามปูร่อนหรือว่าจะเป็นดินปลูกต้นไม้นำมาร่อนก็ได้นะคะถ้าใครหาซื้อยากก็ซื้อดินถุงละ20 บาทได้เลยค่ะแล้วนำมาร่อนนะคะส่วนนี้ก็จะทำหน้าที่ให้รากเนี่ยยึดเกาะแล้วก็มีสารอาหารให้ในบางส่วนนะคะถ้าดินถุงแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะปรุงมาแล้วมีสารอาหารมาแล้วแต่ว่าเราก็ต้องนำมาร่อนก่อนนะคะให้วัสดุที่หยาบๆเนี่ยออกไปก่อนค่ะดินล้วนๆแบบนี้นะคะยังระบายน้ำไม่เร็วพอดังนั้นเราต้องผสมทรายเข้าไปอีกค่ะส่วนที่2ที่สำคัญก็เป็นทรายแม่น้ำนะคะทรายเนี่ยจะทำหน้าที่ช่วยระบายน้ำแต่ว่าไม่ควรใช้ในจำนวนที่เยอะนะคะปริมาณที่เยอะค่ะถือว่าเป็นวัสดุที่ราคาถูกแล้วก็หาง่ายด้วยนะคะต่อมานะคะเป็นวัสดุที่ช่วยให้ดินปลูกของเราโปร่งนะคะอาจจะเป็นหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์กรวดหรือว่าแกลบดิบก็ได้หรือว่าจะเป็นฐานดำทุบก็ได้นะคะส่วนนี้จะช่วยให้โปร่งไม่แน่นแล้วก็ระบายน้ำแล้วก็อากาศได้ดีนะคะจะใช้ผสมผสานกันก็ได้หรือว่าจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เพื่อลดต้นทุนด้วยนะคะหรือถ้าเราไม่เกี่ยงเรื่องต้นทุนนะคะก็ใช้หินภูเขาไฟไปเลยก็ได้ค่ะหินภูเขาไฟจริงๆแล้วอาจจะใช้เบอร์เล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้ที่บ้านน้องมีเบอร์นี้ก็ใช้เบอร์นี้ได้นะคะส่วนผสมแค่นี้ก็อาจจะยังไม่ดีพอนะคะแคคตัสบางสายพันธุ์ก็ชอบให้มีความชุ่มชื้นบ้างนะคะไม่ใช่ว่าลดน้ำแล้วไหลออกไปเลยดังนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยจับความชื้นอย่างเช่นพีทมอสหรือว่าขุยมะพร้าวนะคะจะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าจะผสมผสานกันก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหนค่ะถ้าเป็นพีทมอสก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะแต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าวเนี่ยก็ราคาก็จะถูกลงมาอีกค่ะแต่ว่าก็ต้องร่อนก่อนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเอากากใยที่ใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะก็เป็นส่วนผสมหลักๆนะคะก็ใช้ทดแทนกันได้ค่ะเราต้องมีดินนะคะทำหน้าที่ให้อาหารหินภูเขาไฟทำให้โปร่งนะคะแล้วก็พีทมอสทำให้เก็บความชื้นไว้ได้บ้างนะคะแล้วก็ทรายทำให้ระบายน้ำได้เร็วค่ะแล้วก็อย่าลืมสตาร์เกิลจีนะคะใส่เพื่อป้องกันแมลงนะคะสูตรดินนะคะก็ไม่ได้ตายตัวค่ะเพื่อนๆสามารถประยุกต์ใช้กันได้นะคะไม่ได้มีอะไรตายตัวหามาทดแทนได้นะคะการผสมดินใช้เองนะคะก็ทำให้ลดต้นทุนถ้าเราปลูกแคคตัสเยอะๆนะคะที่บ้านนอกจากนี้นะคะเรายังเพิ่มลดวัสดุส่วนผสมนะคะได้ตามใจเราด้วยบางครั้งดินที่ร้านเนี่ยก็อาจจะยังไม่ถูกใจเราค่ะถ้าเราทำเองเนี่ยเราสามารถลดเพิ่มได้ตามใจเราได้นะคะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆลองไปผสมสูตรดินปลูกแคคตัสเองที่บ้านได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะหรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะก็
เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะฝากให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะพบกับนกและวิชุรดาการ์เด้นได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ